วัสดีครับมาถึง EP ที่78แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่78นี้เราจะมาทำอะไรที่แบบเบาๆง่ายๆง่ายๆนะครับน่ารักนะครับผมโดยการที่จะเปลี่ยนแมวขนเรียบตัวนี้นะครับผมรูปนี้นะฮะให้กลายเป็นแมวขนฟูๆหย่อยๆขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับผมว่าแล้วเราก็ไปทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการที่เราจะใช้รูปแมวนี้นะครับแมวนี้ผมวาดตั้งเอาไว้เล่นๆอยู่แล้วนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนแมวเนี่ยให้เป็นแมวขนฟูเริ่มจากเราเลือกในส่วนที่เราอยากจะเปลี่ยนให้เขาเป็นขนฟูขึ้นมานะครับตรงพื้นที่สีดำนี้แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์นะครับผมไปที่ Distort and Transform มาที่ Roughen นี้นะครับผม ทำการพรีวิวดู ตอนนี้มันก็จะเยอะเกินไปหน่อยนะครับ เราก็ลดขนาดไซส์ลงมานะครับ เหลือสักประมาณ1นะครับผม แล้วพอยต์นี้เปลี่ยนเป็นสมูทจากนั้นก็ปรับไปสักประมาณ30นะครับผมโอเคครับผม จากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับ ตอนนี้ขนของเราก็จะได้ฟูๆขึ้นมา คราวนี้ก็ไปที่ส่วนหูนะครับก็เช่นเดิมครับแต่คราวนี้เราก็มาที่เมนแท็บเมนูเอฟเฟกนะครับมาที่ Apply Roughen นี้นะครับที่เราได้ทำไว้นะครับกดไปเลยครับเขาก็จะเปลี่ยนหูเรียบๆของแมวของเราให้เปลี่ยนเป็นขยุกขยุยนะครับส่วนนี้ก็เหมือนกันครับหรือว่าจะกดปุ่ม Shift Ctrl E นี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับผมนี่ก็เช่นเหมือนกันครับกดปุ่ม Shift Ctrl แล้วก็ E นะครับก็จะเปลี่ยนได้ทันทีเลยครับ Shift Ctrl แล้วก็ E ครับตรงสีขานี้ก็เช่นเดียวกันครับคราวนี้ในส่วนตัวนี้เราก็อยากจะปรับให้ขนเขาละมุนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับมาที่ล็อบเฟนนี้นะครับจาก30เราเปลี่ยนมาสักเป็น35นะครับเขาก็จะละเอียดขึ้นนะครับ35ครับดีแล้วกดปุ่มโอเคครับสีดำนี้ก็เหมือนกันครับก็เหมือนเดิมครับกดปุ่ม Shift Ctrl E นะครับผมแมวเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นแมวขนฟูแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับ EP นี้เป็นเรื่องสบายๆน่ารักอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ